โอเคครับ สวัสดีครับทุกท่าน ก็วันนี้ก็อยู่กับ AT Besta นะครับ วันนี้เราก็จะมาคือความจริงจะมาไลฟ์เรื่องเกี่ยวกับงาน Made by Google นะครับ แต่มาช้านะครับมันจบไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ Made by Google ดีกว่านะว่าคือไม่ได้มานั่งดูแล้วล่ะก็จะแบบเถิบไปเรื่อยๆค่อยๆเถิบไปค่อยๆเถิบไปดีกว่านะครับยังไม่สรุปนะครับเดี๋ยวสรุปออกมาเป็นบล็อกละกันอ่าอันดับแรกนะครับก็งาน Made by Google เนี่ยก็จัดที่นิวยอร์กเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับพวกพิกเซลไม่ใช่ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเกริ่นนำก่อนนะครับอ่าเกริ่นนำในงานเนาะโอเคตอนนี้คือเราก็ดูไปแล้วนะหมายถึงว่ามันจบไปแล้วนะคือตอนนี้มันจบไปแล้วนะครับแต่ว่าเราก็มาย้อนดูกันดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรบ้างครับอันนี้ก็เป็นการเกริ่นนำเหมือนเดิมนะครับเราก็จะข้ามไปเลยดีกว่านะ ก็จะเป็นเหมือนเขาก็จะเกริ่นนำนะครับว่าประมาณว่าเนี่ย Google พยายามทำอย่างนู้นอยู่ทำอย่างนี้อยู่นะครับเซอร์วิสของ Google เป็นอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับโอเคนะครับอันนี้ก็พูดเรื่องเกี่ยวกับเอ๊ะหรือว่ามันข้ามไปเยอะเลยเนาะมันข้ามไปเยอะเลยโอเคไลฟ์ฟอร์มนิวยอร์กซิตี้นะครับก็เช่นเคยอันนี้ก็เป็นการเกริ่นนำนะครับโอเคก็เป็นเรื่องของ Start อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการประกาศ Stadia นะครับก็คือ Stadia เนี่ยจะเริ่มใช้จะเปิดให้บริการนะครับ19พฤศจิกายนนี้นั่นเองโอเคนี่ก็จะเป็นเรื่องแรกนะครับของที่ประกาศในเกมนะครับก็คือจะใช้งานที่ไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับอุปกรณ์ทุกอุปกรณ์นะครับทั้งแท็บเล็ตแล็ปท็อปนะครับแล้วก็มี Google Assistant ใหม่นะครับสำหรับ Pixel 4นะครับครับจะสามารถใช้ Just Quick Gesture ได้นะครับอันนี้ก็คือให้มือถือนะครับไปในทางที่ดีขึ้นนั่นเองขอปิดเสียงนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นวิดีโอโปรโมทนะเกี่ยวกับ Pixel Buds อ่า ครับก็เหมือนในตัววิดีโอเนี่ยก็จะพยายามบอกว่า Google พยายามหารูปทรงที่มันดีที่สุดสำหรับหูเรานะครับแล้วก็พยายามแบบเป็นคอมพิวเตอร์ในหูเราอ่าคือเหมือนกับว่าคิดยังไงนะครับกับสิ่งแรกที่คุณได้สำหรับดีไซน์ โอเคนะครับก็คือเหมือนแบบอันนี้ก็คือการดีไซน์ของหูฟังต่างๆนะครับที่จนออกมาเป็น Galaxy เอ้ยเป็น Pixel Buds นะครับในที่สุดอ่า
was a sneak peek at the all-new Google Pixel Buds. อันนี้ก็คือ Google Pixel Buds นะครับ Get an idea of what ambient computing feels like. With อัน Pixel นี้ก็ Buds, คือ Pixel Buds นั่นเองนะ when you want it, and the experience just comes to you, even when you're. So instead of ซึ่ง turning Pixel Buds เนี่ยก็คือจะสามารถใช้ Google Assistant นะครับ ได้อย่างรวดเร็ว ก็คือการสั่งงานผ่านหูฟังนั่นเองเหมือนหูฟังธรรมดานั่นเอง ซึ่งมันสามารถเชื่อมบลูทูธในระยะไกลนะครับ ทั้งสมมุติว่าเราเอามือถือไว้อยู่ในบ้านนะครับ หรือว่าแล้วเราก็ไปทำงานที่ส่วนหลังบ้านนะครับ มันก็ยังสามารถเชื่อมได้อยู่ หรือว่าในยิมนะครับแล้วก็มันสามารถทำงานได้ตรงข้าในระหว่างสนามฟุตบอลกันเลยทีเดียวนะครับ ก็คือฝั่งตรงข้ามกันเลย ก็คือเขาก็พยายามสามารถใช้งานตัว Google Pixel Buds เนี่ยนะครับได้ถึง5 ชั่วโมงแล้วก็ในในเคสนะครับสามารถชาร์จตัวหูฟังได้นานถึง24 ชั่วโมงเลย Pixel Buds นะครับจะแบบจะเข้ากับหูเราได้มากนะครับแล้วก็ Pixel Buds นะครับจะให้คุณภาพเสียงที่ดีมากอันนี้ก็เป็นอธิบายนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนตัวตัดเสียงรบกวนได้นะครับอันนี้นะครับก็คือ Google Buds นะGoogle Pixel Buds นะครับก็จะเปลี่ยนเรื่องของรูปแบบนะครับในเสียงของโอเคอันนี้ก็จะเป็นของ Beaming from Microphone นะครับก็คือจะเป็นเหมือนแบบไมค์ที่ดูดเสียงเราฟังไม่ทันโอเคนะครับก็คือเหมือนแบบไมค์นะครับมันจะทำให้เราฟังเสียงชัดนะครับจะมาในฤดูใบไม้ผลิปีหน้านะครับคือช่วงต้นปีหน้านั่นเองในราคา$179นะครับถือว่าน่าสนใจพอสมควรเลยนะครับก็ประมาณ 5,000 กว่าบาทครับนะครับก็คือเขาพยายามทำอะไรใหม่ๆนะครับเพื่อปกป้องข้อมูลของเรานะครับเกี่ยวกับชิปไททันนะครับโอเคเราสามารถเลือก setting ได้นะครับก็คือเราสามารถทำได้ด้วยการแค่เปิดหรือปิดนะครับก็คือใน Nest Device เนี่ยใน Nest Device เนี่ยก็จะมีในตัวของปุ่มเหมือนเป็นสวิตช์นะครับให้เปิดหรือปิดไมโครโฟนนะครับจากตัวนั้นเลยจะได้แบบเราจะได้ไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะมีใครมาแฮกใช้ไมโครโฟนของเรานะครับแล้วเราตอนนี้นะครับเราสามารถกด delete ก็คือกดลบทุกอย่างที่เราถาม assistant นะครับเพียงแค่เราสั่งมันนะครับมันก็จะ delete ให้เราเลยนะครับแล้วก็ทุกอย่างนะครับดีไซน์เพื่อเหมือนแบบเพื่อความเป็นส่วนตัวของเรานะครับวันนี้นะครับก็จะมี product ใหม่มี product หนึ่งนะครับมานำเสนอโอเคตรงนี้ก็คือ Google นะครับก็จะทำให้เป็นเหมือนแบบใช้พลังงานรีไซเคิล 100% อันนี้นะครับก็คือเหมือนแบบเกี่ยวกับ Energy Project นะครับของ Google นะครับก็นะครับก็คือมาพูดเรื่องเกี่ยวกับที่ว่าอุปกรณ์ของ Google เนี่ยจะใช้เรื่องของการรีไซเคิลนะครับมาทำตัวของอุปกรณ์ของ Google นะครับก็คือเหมือนแบบเราก็จะพยายามโปรโมทในด้านของการรักโลกมากขึ้นนะ
materials ending up in the ocean or in landfill, we're giving them a new life. Speaker, so it's made from 100% recycled plastic bottles. แล้วก็ Nest นะครับตัวของลำโพงของ Google เนี่ยทำจากพลาสติกรีไซเคิล 100% เลยนะครับ And we didn't compromise on aesthetics or function. We created beautiful recycled fabrics and colors that blend into your home while hitting the same rigorous technical and acoustical requirements. We continue to focus on products that empower people to reach has been this month. นี่นะครับก็เป็นพูดเรื่องที่แบบว่าพลังงานที่เหมือนแบบประหยัดไปได้นะครับ We have so much more to do. We're actually consolidating devices so the where anytime the first cloud-based controller. แล้วก็เป็นเกมคอนโทรลเลอร์อันแรกนะครับที่จะดีไซน์เกี่ยวกับไม่ได้ดีไซน์แค่เกี่ยวกับที่ว่ามันจะดูเป็นยังไงแต่ดีไซน์ที่ว่ามันรู้สึกเป็นยังไงเราต้องการให้ตัวคอนโทรลเลอร์เนี่ยเหมือนแบบให้เราถือสบายนะครับให้เราถืออย่างสะดวกสบายนะครับโอเคนะครับขอข้ามเลยแล้วกันอันนี้นะครับก็คือ Pixel Book เนี่ยก็เป็นรางวัลที่ตัวของ Original Pixel Book นะครับได้มานะครับในเรื่องของในเรื่องต่างๆแล้วกันโอเคทั้งเรื่องการดีไซน์นะครับในเรื่องของหลายอย่างนะครับก็ได้รางวัลมาแล้วก็เป็นแล็ปท็อปที่มีความบางแล้วก็เบานะครับแล้วก็เร็วและสามารถใช้ได้ทั้งวันเลยนะครับเราอยากให้มันดูดีนะครับแล้วมันดูสวยงามขอข้ามบ้างแล้วกันแบบหนึ่งนะโอเคอันนี้ก็พูดถึง Pixel Book Go นะครับก็นะครับก็ไม่ใช้วัสดุนะครับที่ใช้สีดำแล้วก็น็อตพิงค์นะครับที่ได้เปิดตัวใน Pixel 3 ไปก็เป็น Grippable Design นะครับให้เราสามารถ grip แล้วก็ Pixel Book Go นะครับเบากว่านะครับเบากว่า Pixel Book นะครับแล้วก็ยังสามารถใช้ได้นานกว่าด้วยใช้ได้ถึง12 ชั่วโมงเลยนะครับก็คือทาง Google นะครับก็ใช้เวลากับตัวคีย์บอร์ดมากนะครับให้เราสามารถใช้งานได้อย่างง่ายนะครับและให้เหมือนรู้สึกประสบการณ์การใช้งานนะครับเกี่ยวกับคีย์บอร์ดเนี่ยดีนะครับซึ่ง Pixel Book Go นะครับใช้งานตัวของ Chrome OS นะครับซึ่งมี Virus Protection นะครับก็คือมีตัว Antivirus อยู่แล้วนะครับแล้วก็เปิดเครื่องได้ภายในไม่กี่วินาทีนะครับแล้วก็มีในเรื่องของ Automatic Update ด้วยนะครับซึ่งจะอุปกรณ์ทั้งหมดของคุณเนี่ยก็จะเชื่อมต่อกันนะครับด้วยการซิงค์ซึ่งนะครับตัวของ Pixel Book Go เนี่ยก็จะใช้ Intel Core M3 i5 หรือ i7 นะครับตามที่เราเลือกเลยนะครับแล้วก็มี RAM 8 g b หรือ RAM 16 g b แล้วก็ตัวของที่เก็บข้อมูลเนี่ยมีทั้ง64 g b 128 g b แล้วก็256 g b นะครับเป็น SSD โดยราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่$649 USD นะครับ$649อยู่ที่ประมาณ 19,000 ครับ 19,000 โอเคอันนี้ก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับโฮมแล้วเนาะอันนี้ก็พูดถึงเรื่องของ Google Nest นะครับในปีที่แล้วนะครับก็ปล่อยในตัวของ Google Nest Hub Max นะครับก็คือตัวจอเนี่ยปรับให้เข้ากับสภาพแวดล้อมนะครับและใช้เจสเตอร์มือได้นะครับใช้มือสั่งการได้แล้วก็ยังมีตัวส่วนของพยากรณ์อากาศนะครับ
ก็คือ Nest เนี่ยตั้งอยู่สร้างเพื่อความต้องการของคนนะครับเอาคนเป็นหลักแล้วก็สร้าง Nest เพื่อตอบสนองความต้องการของคนขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับบางส่วน Nest นะครับทั้งหมดนะครับจะใช้งานกับ Google Assistant ได้ไม่ใช่แค่ Nest สิ่งเดียวนะครับยังมีถึงเรื่องของอุปกรณ์สมาร์ทโฮมอื่นๆด้วยนะครับทั้งมีโฮมนะครับฟิลิปนะครับแล้วก็ยี่ห้ออื่นๆอีกมากมายนะครับที่เราสามารถใช้ร่วมกับตัวของ Google Assistant นะครับเพื่อสั่งงานผ่านเสียงYou should have confidence in how Google focus on instead. Let's talk about home installation. With the phone or any home อันนี้ก็พูดถึงเรื่องของ display. Home Mini You now have a home media control center right on your แล้วก็ยังจะมี and it all เป็น works มีเดียนะครับเป็น Media Center คือสามารถควบคุมมีเดียทั้งหมดนะครับผ่าน around your home. หน้าจอของ Nest Hub Max So for example, นะครับ I can start a playlist or watch a show on my Nest Hub สม Max. มุติว่าเราอยากจะดูอะไรนะครับใน Nest Hub Just say, เช่น "Hey Google, move this การ to the living room TV." ทำอาหารนะครับ And แล้วก็สามารถสั่งให้สั่งใน Nest ได้นะครับว่าสมมุติเราอยู่ดูอะไรอยู่นะครับบน Nest เราสามารถสั่ง Google Assistant ให้มันย้ายไปโชว์บนทีวีได้ด้วย right where I left off. นะครับก็ประมาณนี้ Now, for a lot of people, Google Home Mini was a perfect starter kit for your audio system. Google Home Mini นะครับก็เป็น Introducing the next generation Nest Mini. นะครับก็ตอนนี้นะครับ Google ก็เปิดตัวในส่วนของ Nest Mini นะครับในราคา$49นะครับหรือที่ประมาณ$49หรือประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ1,492นะครับตามเรทตอนนี้นะซึ่งสามารถพรีออเดอร์ได้แล้ววันนี้นะครับแล้วก็จะมีขายตั้งแต่วันที่22ตุลาเป็นต้นไปนะครับจำหน่ายทั้งหมด23ประเทศนะ More capable with the same affordable price point and the same iconic design. ก็คือดีไซน์เดิมนะครับราคาเท่าเดิมนะครับแต่ว่าได้บางอย่างเยอะขึ้นได้ตัวส่วนของฟีเจอร์เยอะขึ้นกว่าเดิม Colors really help Mini blend นะครับ naturally. มีสีแน่นอนครับก็คือสี Color option called Sky. มีสีสกายนะครับหรือสีฟ้า All of our ฟ้า fabrics อ่อนนะครับ 100% อย่างที่บอกนะครับก็คือทั้งหมดนะครับทำมาจากวัสดุรีไซเคิล100%นะครับ flexibility of where to place Mini. So we added a simple wall mount. It really looks มันสามารถติดผนังได้ด้วยนะครับด้วยความที่เขาเพิ่มในส่วนของที่เหมือนตัวเป็นตัวเกี่ยวนะครับกับผนังแค่เราแบบตอกตะปูเข้าไปในกำแพงอะไรแบบนี้ได้นะครับ sound in a really small form. And with Nest Mini, ซึ่งมันสามารถให้เสียงที่ดีมากนะครับแล้วก็ให้คุณภาพเสียงที่ดีกว่าเดิมถึง2 เท่านะครับแล้วก็มีฐานที่แข็งแรงนะครับ for those times when your home gets ให้ loud, เสียงเคลียร์นะครับแล้วก็ดูมีธรรมชาติ we นะครับ added a third mic to hear you better in noisy environments. ซึ่งไมโครโฟนนะครับมีถึง3 ตัวเลยนะครับ Really cool new superpower. There's a dedicated machine learning chip with up to 1 teraops of compute. นะครับก็มีเรื่องของ1 teraops นะครับ Core experiences of the ในการ Google คำนวณนะครับ Assistant นี่ to ต่าง and be moved instead to run locally on your device. ๆก็คือเขาก็ย้าย Google Assistant นะครับที่ทำงานบนคลาวด์นะครับมาทำงานบนอุปกรณ์ของคุณเลยนะครับ Simply put, things are going to get a lot faster as it learns. ซึ่งมันจะสามารถทำงานได้อย่างเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ Finally, Nest Mini also powers an amazing home communication system. ซึ่ง Nest Mini นะครับก็สามารถทำเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะครับกันในบ้านนะครับ You can talk room to room. ซึ่งเราสามารถเชื่อมต่อเป็น Home Intercom ได้นะครับก็คือจากห้องนี้ไปห้องนู้นนะครับจากห้องนอนนะครับไปห้องอาหารอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับห้องนอนไปห้องกินข้าวห้องนอนไปห้องนั่งเล่น The front door. แล้วก็ยังสามารถบอกด้วยนะครับว่าใครอยู่ห้องไหนอะไรประมาณนี้ Call anyone in the world for free using Google Duo. สามารถโทรหากันได้ฟรีด้วยใน Google Duo นะครับ I can even use my phone to call my Nest devices. เราสามารถ It's great for those โทรหาอุปกรณ์ Nest ได้ด้วยนะครับก็คือโทรจากโทรศัพท์เรานี่แหละไปเข้า Nest ได้นะครับ work, and I want to ask the family what they want for dinner. ว่าแบบสมมุติว่าเราอยู่กันพร้อมหน้านะครับแล้วก็โทรหาในอุปกรณ์ Nest นะครับให้มัน
ถามเหมือนแบบกระจายเสียงนะครับแล้วก็ให้คนในครอบครัวเรานะครับที่อยู่ในห้องนั้นอ่ะพูดคุยกับเราได้ผ่านตัว Nest นะครับไม่ต้องเปิดสปีกเกอร์บนมือถือนั่นเอง So that's the new Nest Mini, our next step in bringing seamless audio and communication to more homes around the world. โอเคนะครับเรื่องต่อไปนะครับก็ One of our core products is Nest Aware, which combined with ต่อ our ไปก็เป็นเรื่องของ Nest Aware นะครับก็ Now, lots of our users have multiple cameras, and we've heard from you that our Nest Aware pricing can get a little expensive and complicated. ซึ่งเรื่องของ Nest Aware นะครับ Whole home pricing model. เขาประกาศในเรื่องของ Nest Aware support across all your Nest devices in your home. So whether you have 2 cameras or you have 10 cameras, you pay the same monthly rate. And you can choose between 2 different pricing plans. ก็คือเป็นเรื่องของบริการ Nest Aware นะครับที่จะดูเหมือนแบบดูอะไรพวกกล้องนะครับต่างๆนะครับพวกเซฟกล้องนะครับบันทึกภาพวิดีโอของกล้องแล้วก็สามารถดูได้ทั่วบ้านเลยนะครับด้วยราคาที่ถูกลงนะครับ$6ต่อเดือนหรือว่า$12ต่อเดือนนะครับก็คือเป็นดูวิดีโอย้อนหลังได้นะครับจะมาในช่วงต้นปีหน้านะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราอยู่แล้วนะครับเพราะว่าบริการนี้น่าจะไม่ได้เข้าไทยอันนี้นะครับก็คือมีตัวส่วนของ AI นะครับมาช่วย detect นะครับในส่วนของบริการ Nest Aware ซึ่งก็จะมีเหมือนแบบ smoke alarm นะครับก็คือเป็นเตือนภัยนะครับเรื่องของพวกมีควันในบ้านก็จะมีการแจ้งเตือนส่งมาที่มือถือเราเลยนะครับก็คือเป็น basic smoke alarm เป็น smart smoke alarm นะครับก็จะมีแจ้งเตือนเป็นมือถือประมาณนี้เลยนะครับแจ้งเตือนเข้ามาในแอปนะครับ Google Home โดยสามารถต่อไปยังสายตรงของ911ได้เลยนะแต่เพราะว่าไม่เข้ายังน่าจะยังไม่เข้าไทยนะครับแล้วก็ Home App ใหม่นะครับก็คือจะเปลี่ยนรูปแบบใหม่เนาะมีการจัดรูปแบบใหม่แล้วก็เอาสิ่งที่สำคัญนะครับมาให้เราเห็นเป็นสิ่งแรกๆอันนี้ก็คือ Nest Aware นะครับอันนี้ก็คือ Google Mesh Wi-Fi นะครับ Google Mesh Wi-Fi เนี่ยเป็นอันดับ1 Mesh ของ Mesh Wi-Fi ในสหรัฐแล้วก็แคนาดานะครับแล้วก็มี Automatic Update นะครับตั้งแต่ก็คือมีการอัปเดตอัตโนมัติมาตั้งแต่มาทั้งหมด15 ครั้งแล้วตั้งแต่เปิดตัวไปนะครับแล้ววันนี้นะก็ได้เปิดตัวในส่วนของ Nest Wi-Fi นะครับซึ่งจะมีในส่วนของ Nest Wi-Fi Router แล้วก็ Nest Wi-Fi Point นะครับซึ่งเป็นตัวกระจายสัญญาณนั่นเองที่จะสามารถทำให้ตัว Wi-Fi นะครับครอบคลุมบ้านได้มากขึ้นโดยเพิ่มความเร็วถึง2 เท่านะครับแล้วก็ 25% ดีขึ้นแน่นอนนะครับก็คือในส่วนของพื้นที่บ้าน 85% ของสหรัฐเนี่ยก็ใช้แค่ในตัวส่วนของเราเตอร์ตัวเดียวแล้วก็ใช้แค่ Wi-Fi Point แค่ตัวเดียวนะครับNest Wi-Fi is designed to be out in the open where it performs at its best. Simple to use. And once you're ในตัวส่วนของการตั้งค่า Nest Wi-Fi เนี่ยก็สามารถตั้งค่าได้อย่างรวดเร็วนะครับทำได้ง่ายแล้วก็มีในเรื่องของ Password Sharing นะครับให้เราแชร์ Password มีของ Speed Test ในตัวเลยนะครับแล้วก็มี Wi-Fi Family Control สามารถคุมอุปกรณ์ต่างๆนะครับนะครับก็คือแล้วก็สามารถสร้าง guest network นะครับให้คนอื่นที่ไม่ได้เป็นอยู่ในครอบครัวเรานะครับก็สามารถใช้งานได้ใน Wi-Fi ก็ยังสามารถตั้งค่านะครับในส่วนของ Starter Kit Smart Light นะครับต่างๆได้
โดยติดตามเร็วเลยนะครับเกี่ยวกับพาร์ทเนอร์นะครับ speaker to the Nest Wi-Fi point. ซึ่งในตัวของ Nest Wi-Fi Point เนี่ยมีตัวสปีกเกอร์ด้วยนะครับ Great sound. สามารถเล่นเสียงเล่นเพลงได้ด้วยนะครับ มี Google Assistant built-in คุมเรื่องของ Smart Device ได้ Message to your kids that it's time for dinner. นั่นก็คือเหมือนแบบเป็น Try saying, "Hey Google, pause Wi-Fi for kids' devices." Pretty sure. เราสามารถสั่งได้ด้วยนะครับว่าเราจะ So that's the new หยุด Nest Wi-Fi นะครับ that are covered โอเค Nest Wi-Fi นะครับมาเป็น2แบบนะครับ เป็น2แพ็คก็คือเป็นตัวของ Wi-Fi Router แล้วก็ Wi-Fi Point ราคา$269นะครับราคา$269ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็ในตัวของ3แพ็คน่าจะเป็นตัวของ Router 1แล้วก็ Point อีก2ตัวนะครับในราคา$349นะครับหรือประมาณ 10,000 บาทนะครับ It'll be available starting on November 4th. ซึ่งจะเปิดพรีออเดอร์นะครับวันนี้แล้วก็เริ่มจำหน่ายในวันที่4พฤศจิกายนนะครับจำหน่ายใน8ประเทศ With new affordable home ไม่มีไทยครับ for audio awareness and connectivity, everyone now can start building their own helpful home. Thank you. โอเคนะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับ Google Home เนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องของโฆษณานั่นเองนะครับ And a beautiful พิกเซล Now let's talk about how Google's ambient computing vision comes to life when you're on the go. Pixel 4 introduces entirely new helpful อันนี้ก็พูดถึงเรื่องของ Pixel 4 แล้วนะครับก็ดูสีสันสวยงามนะครับโอ้โห interactions. It's a completely redesigned นะครับก็ได้มีการรีดีไซน์ใหม่นะครับหมายถึงรีดีไซน์ของจาก Pixel 3 นะก็คือมีการเปลี่ยนดีไซน์จาก Pixel 3 มาใหม่ look, a new color, มีสีใหม่นะครับ and a beautiful แล้วก็ finish. สวยมากขึ้น And Pixel 4 includes camera features and sensors ดูเป็นไงครับดูกับเทียบกับ iPhone ดูนะครับ ก็คือไม่อยากเอาไปเปรียบเทียบมากหรอกครับแต่ว่าในเรื่องของกล้องเนี่ยมันเป็นตัวกล้องกรอบสี่เหลี่ยมเหมือนกันซึ่งอันเนี้ยเป็นกรอบสี่เหลี่ยมสีดำสนิทนะครับก็อาจจะดูแปลกตาไปบ้างนะครับแต่ใช้ไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ชินเองนะครับ that you're not going to find on any other phone. Let's start there. เริ่ม 5 years ago, จาก our 5 ปีที่แล้ว team began นะครับก็เริ่มจาก investigate Project Soli นะครับ Radar's been around for a long เรื่องของเรดาร์นะครับ One of the best ways to sense motion. It's อ๋อ precise, แล้วก็เขาก็ทำเรื่องของ Sensor Motion นะครับ power, and it's fast. แล้วก็มีความรวดเร็วนะครับประหยัดพลังงาน But here's what our first sensor looked like when we started working on Soli. อันนี้ก็คือเป็นเซนเซอร์รุ่นแรกนะครับที่เขาทำใน Project Soli นะครับ Radar sensors have always been way too big to fit in a phone. So we shrunk it down นะครับแต่ในส่วนของเรดาร์เนี่ยมันใหญ่เกินไปที่จะใส่ลงในมือถือนะครับเขาก็เลยย่อขนาดลง small. ให้สำหรับย่อขนาดลงเป็นชิปเล็กๆ แต่มันก็ยังไม่เล็กพอนะครับ Shrink it down even more. ซึ่งเขาต้องย่อขนาดลงไปอีกนะครับ First smartphone with a radar sensor. แล้ว Pixel 4 นะครับเป็นมือถือเครื่องแรกที่มีเรดาร์นะครับIt powers the new motion sense capabilities. เขาเรียกฟีเจอร์นี้ว่า motion sense นะครับ With your phone. For instance, เราสามารถ Pixel 4 has the fastest secure face unlock on ซึ่งจะมีเรื่องของการสแกนใบหน้าที่เร็วมากด้วย motion sense นะครับ because the process starts before you've even picked up your phone. ด้วยความที่ก่อนที่คุณจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเนี่ย There's the camera. motion sense เนี่ยเตรียมแล้วนะครับ เตรียมกล้องเพื่อที่จะให้ Pixel 4 เนี่ยสแกนหน้าของคุณ To tap the screen. แทบจะไม่ต้องแตะตัวของหน้าจอเลยนะครับ It's so much faster and smoother. ซึ่งมันจะทำให้ได้เร็วขึ้นแล้วก็ Phone, when you เร็ว walk ขึ้น away, เมื่อไปไกลเมื่อคุณเดินออกห่างจากโทรศัพท์ and turn it back หน้าจอ on when you จะ pick your ปิด phone. เองนะครับ It also lets you control your Pixel with simple gestures. ซึ่งหมายความว่าเราจะสามารถสั่งงานในตัวของ Pixel 4 ด้วยมือนะครับ Swipe to skip a song, silence a call, โด
ยที่ไม่ต้องแตะ Wave hello to Pikachu. อันนี้ก็เป็นเรื่องของโปรเจกต์ที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับในเรื่องของที่ร่วมงานกับโปเกมอนนะครับทางโปเกมอนคอมพานีแล้วก็ say hello กับปิกาชูได้ด้วยAnd the Soli team is working on a wide range of helpful new features, from gaming to personal wellness. ซึ่งโปรเจกต์โซลีเนี่ยก็ทำออกแบบมานะครับตั้งแต่การใช้งานของเรื่องเกมจนถึงการใช้งานทั่วไปนะครับ Here's a quick look. อันนี้ก็คือเป็นเดโมสั้นๆนะครับไม่ใช่เดโมคลิกลุกก็คือโอเคอันนี้ก็พูดถึงเรื่องของโปรเจกต์โซลีนั่นเอง through materials. It's language of interaction with technology, closer to what we do naturally in the real world. Then, of course, we really need to test to distinguish between. อันนี้ก็เป็นการทำให้ดูนะครับว่า Just because I เจสเตอร์นะครับ doesn't mean that I want to skip a song. If I pick up coffee cup, this gesture is very similar to a swipe, and this is really important. Then I can do this. Whoa. And actually ก็คือมันต้องแยกแยะวัตถุได้ด้วยนะครับว่ามันเป็นมือหรือว่ามันเป็นวัตถุอื่นนะครับ with Soli, we can try to understand more about the implicit behavior that happen around the device. The phone knows earlier what your intention is. Exactly. ก็คือเหมือนมันประมวลผลล่วงหน้า Really annoying. As you reach, we can lower the volume. The phone is more. อ๋อถ้าเกิดว่าในส่วนของนาฬิกาปลุกเนี่ยถ้าเกิดเราเอามือไปเหมือนใกล้โทรศัพท์แล้วเสียงมันจะเบาลงนะครับแสดงว่าเราตื่นแล้ว Shut it off. ถือ These ว่าเป็นสิ่งที่เจ๋งมากนะครับสำหรับมือถือ between us, but they never happen with technology. What we can do with radar is to actually capture aspects of non-verbal communication. And as a first step in Pixel 4 with motion sense is to get as close as possible to the intuitiveness of verbal interaction. โอเค Round turn motion sense processed right on your Pixel ซึ่งก็จะมีในส่วนของ or shared with และในตัวส่วนของ Data ของ Motion Sense เนี่ยจะไม่มีการบันทึก หรือว่าจะไม่มีการส่งต่อไปให้บริการ Google อื่น ๆ นะครับ And motion sense isn't the only way we're making your phone interactions fast. แล้วตัวของ Motion Sensor เนี่ยก็ไม่ใช่สิ่งเดียวที่จะตอบเหมือนมีปฏิสัมพันธ์กับเรานะครับ Now deeply integrated into Pixel 4's OS and across your app. ซึ่ง Google Assistant เนี่ยตอนนี้ก็ได้ถูกรวมเข้าไปอยู่ในตัวส่วนของ Pixel 4 OS ของ Pixel 4 เรียบร้อยนะครับ You can quickly open apps, search across your phone, share ซึ่งคุณสามารถเปิดใช้งานขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วนะครับ เพื่อ Search เพื่อขอความอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ Task 32 with a clean new interface. แล้วก็ Check this out. มีอินเทอร์เฟซใหม่นะครับสำหรับตัวของ Google Assistant ด้วยนะครับ Before a quick squeeze. ก็คือแค่ตัวบีบข้างเครื่องนะ เหมือนเดิม What are her concert dates? Share this with Vivian. อันนี้ก็เป็นการเดโมนะครับ Reply, let's go see her. Open Ticketmaster.com. Search for Maggie Rogers events. A key way we're making the assistant this fast is with an on-device version of our language models that run in our data center. So they can run locally right on your คือตอนนี้นะครับก็คือมันสามารถทำงานบน Pixel 4 ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้อง on-device like เหมือนไปดาวน์โหลดข้อมูลมานะครับ มันเลยทำงานได้เร็วขึ้นกว่าเดิม on time. You also have new ways to manage your data. ซึ่งก็ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับว่าเราสามารถจัดการ Activity Data ของเราได้เองนะครับ ก็คือไปเข้าไป delete และสามารถลบผ่านเสียงได้นะครับ เหมือนตัวของ Google Pixel Buds นั่นเอง In control. And you can get more details by asking, "Hey Google, how do you keep my data safe?" เราสามารถถามมันด้วยนะครับว่ามันจะทำให้ตัวของ Google Assistant เนี่ยจะทำให้ข้อมูลของเราปลอดภัยได้อย่างไร We're taking the same care to protect your on-device data too. With Titan M and other security features, โดยเฉพาะ Titan M นะครับ for built-in security for a smartphone, ซึ่งมันทำให้ Pixel 3 เนี่ยได้คะแนนโทรศัพท์มือถือที่ปลอดภัยที่สุดในโลกนะครับ เป็น built-in นะ we built Titan M into Pixel 4 as well to protect your most sensitive ซึ่งก็ได้ใส่ Titan M ลงไปใน Pixel 4 เหมือนกันนะครับ OS เพื่อปกป้องพาสเวิร์ดของคุณ แล้วก็ระบบของคุณ แล้วก็ในส่วนของ Face Unlock ด้วย personal private information. And we
ให้มันมีความส่วนตัวในการรักษาความปลอดภัยเรื่องของข้อมูลส่วนตัวของเรามากขึ้นนะครับ Now, how many of you have tried a voice recorder app? หลายคนนะครับได้ลองใช้ตัวของ voice recorder นะครับ I know ตัวของ I'm แอปอัดเสียงนั่นเอง I'll be able to get organized by recording notes to myself, interesting lectures, นะครับก็คือหลายคนก็ได้ใช้อัดนะครับ เช่นอัดโน้ตนะครับอัดเสียงที่เราจะพูดบันทึกลงไป หรือว่าอัดเพื่อจดเลคเชอร์บางอย่าง with a bunch of untitled audio clips that ซึ่งมันก็เต็มไปด้วยคลิปเหมือนไฟล์เสียงที่ไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ ก็คือ untitled voice record I really don't know what to do with. ซึ่งเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับว่ามันเป็นไฟล์เสียงอะไร So, we created a new kind of audio recorder. ซึ่งทาง Google นะครับก็ได้สร้างในตัวส่วนของคลิปตัวแอปอัดเสียงใหม่นะครับ AI. ซึ่งจะมีในตัวส่วนของประมวลเสียงของเรานะครับ แล้วก็ให้ AI เป็นคนวิเคราะห์ See it in มาดูกันดีกว่านะครับ We've had a Pixel 4 recording the show for the past few minutes. โอเคนะครับก็คือเราก็ได้เขาก็เหมือนกับโชว์ว่า Pixel 4 นะครับ เราได้ทำการอัดเสียงด้วย Pixel 4 ในไม่นานมานี้นะครับ With one tap, I can ด้วยการที่เปลี่ยนไปกดแท็บ transcript นะครับ get recorder transcribing my words in real time ซึ่งจะสามารถเปลี่ยนเสียงนะครับ เป็นตัวอักษรได้อย่างทันทีนะครับ as real I'm time saying them. Now, to show this is live, it is now ซึ่งนะครับก็คือเขาจะโชว์ว่าเนี่ยมันเป็นสดนะไม่ได้อัด ก็เลยบอกว่าตอนนี้นะครับ เวลา 10 โมง 44 นะครับ ซึ่งโชว์ตอนนี้ก็เป็น 10 โมง 44 This means you can แล้วนั่น transcribe meetings, lectures, interviews, or anything you want to save. Eric Backstage is going to นั่นหมายความว่าเราจะสามารถบันทึกเสียงอะไรก็ได้นะครับลงไป save this recording. And now I can go into the search bar and find whatever I'm looking for. แล้วเราสามารถกดเข้าไปเพื่อในตัวของ Search Bar นะครับ เพื่อที่เราจะสามารถหาในตัวของไฟล์เสียงที่เราอัดได้นะครับ I can search for sounds, words, phrases. Let's see all the times I've mentioned Pixel across my entire เรามาดูกันนะครับว่าเขาพูดคำว่า Pixel ในไฟล์เสียงไปทั้งหมดกี่ครั้ง library of recordings. นั่นก็คือ3ไฟล์นะครับและในนั้นก็จะมีในอีกหลาย ๆ อันเลยนะครับ The places where the word Pixel are said ซึ่งมันจะหานะครับตัวจุดที่มีคำพูดว่า Pixel ด้วยนะครับ ในตัวขีดเหลือง ๆ ก็คือเขาพูดคำว่า Pixel นั่นเอง are highlighted in yellow in the playback bar, so you can dive into the exact part of the recording you're looking for. ซึ่งเราสามารถดูได้นะครับว่าตรงไหนมันคือเสียงที่พูดคำว่า Pixel It's pretty cool. อ่า And you'll notice this phone is actually in airplane ซึ่งมันทำงานออฟไลน์นะครับ และตอนนี้มันทำงานอยู่ภายใต้ Airplane Mode นั่นเอง mode. All this recorder functionality happened on device. ซึ่งหมายความว่าไอสิ่งที่ได้ทำมาทั้งหมดเนี่ยที่ทำมาทั้งหมดก็คือการอัดเสียงเนี่ยมันทำอยู่บนเครื่องเองไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ตทั้งสิ้นนะครับ ก็คือสามารถทำงานออฟไลน์ได้นั่นเอง Now, I want to take a minute to talk about Pixel 4's OLED display. โอเค ตอนนี้ก็พูดถึงในตัวส่วนของ OLED display ของตัว Pixel 4 นะครับ Pixel 4 XL, their highest ซึ่งตอนนี้นะครับ DisplayMate นะครับก็ได้ plus rating, together ให้เรทนะครับของ Pixel 4 XL เนี่ยในตัวของ A plus rate ก็คือ with a best เรท A บวก Display นะครับ award. In fact, และได้รางวัลหน้าจอโทรศัพท์ที่ดีที่สุดด้วยนะครับ color accuracy and image ในตอนนี้นะ contrast, DisplayMate classified ซึ่งตอนนี้นะครับก็ในตัวส่วนของหน้าจอเนี่ยก็ได้โชว์สีนะครับ แล้วก็คอนทราสต์ของรูปนะครับ ได้ดีมากนะครับ visually indistinguishable from perfect. ก็คือทำทุกอย่างหน้าจอนะครับ โชว์ทุกอย่างได้เพอร์เฟกแล้วก็เหมือนจริงด้วยนะครับ Smartphone with a 90 hertz refresh. ด้วยหน้าจอที่ด้วยหน้าจอ 90 Hz นะครับทำให้เคลื่อนที่ได้อย่างสมูทนะครับ
added some smarts. The refresh rate adjusts on its own depending on what you are doing. ซึ่ง refresh rate เนี่ยไอตัว 90 เฮิร์ตซ์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่คุณทำนั้นคืออะไร You get a great visual experience while still preserving battery life. ซึ่งนั่นหมายความว่าคุณจะสามารถใช้หน้าจอที่ดีสมูทได้ในขณะที่มันก็รักษาแบตเตอรี่ไปได้ด้วยนะครับ Pixel 4 brings together so many helpful new technologies and capabilities. Pixel 4 นะครับนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามานะครับ Experience with Android 10. ซึ่งจะมาพร้อมกับ Android 10 นะครับให้ Designed to get the latest OS updates and features. แล้วก็จะเป็นรุ่นแรกๆนะครับที่ได้ OS อัปเดตแล้วก็ฟีเจอร์ใหม่ๆจากทาง Google เลย You also want to make sure you get the best experience out of the box. เขาใส่ใจนะครับว่าเราจะได้ เหมือนประสบการณ์ที่ดีนะครับ So Pixel ตั้งแต่ตอนออกจากกล่อง month of Google One ซึ่งเขาจะให้เรา100 กิกฟรีบน Google One นะครับถ้าใครสงสัยว่า Google One คืออะไรมีบล็อกก่อนหน้านี้แล้วนะครับไปอ่านได้ ซึ่ง Pixel 4 นะครับถ้าใครซื้อนะครับก็จะได้ให้ Google One ฟรี100 กิกเป็นเวลา3 เดือนนะครับ for new eligible members. You get lots of premium features, including pro sessions for one-on-one virtual help. So if you have a question แล้วก็มีการติดต่อกับโปรเฟสตัวแทนของ Google นะครับแบบ1 ต่อ 1เลยนะครับ or want a few tips for the camera, ไม่ต้องการอะไรก็ได้นะครับ เช่นตัวของเคล็ดลับในการใช้กล้องนะครับก็ติดต่อไปได้นะครับ we're there for you. The new Pixel comes in 3 colors. มาทั้งหมด3 สีนะครับสีเดิมเลยครับ just black cherry white เหมือนเดิมครับแล้วอันสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ So orange. oh so orange It also comes in 2 sizes, both with the same มา2 ไซส์นะครับแล้วฟีเจอร์เหมือนกันนะครับ order starting today. แล้วพรีออเดอร์เริ่มต้นวันนี้เลยนะครับ$799ราคาประมาณ 24,000 นะครับ Shipping starts on October 24th. เริ่มขาย 24 ตุลานะครับ And we're excited that people will be able to find Pixel in even more places. We're expanding our carrier. เราขยายเครือข่ายที่ผู้ให้บริการเครือข่ายที่จำหน่ายด้วยนะครับ So Pixel Verizon AT&T T-Mobile Sprint 4 is Okay. now available through every major US carrier. ซึ่ง Pixel 4 นะครับจะมีเหมือนแบบทั่วแล้วนะครับก็คือเครือข่ายใหญ่ๆใน US นะครับจะมี Pixel 4 จำหน่ายด้วยนะรวมถึง Google Fi ด้วยนะครับ Google ก็ต้องขายเองอยู่แล้วล่ะ We didn't forget about the camera. For เราไม่ได้ลืมเรื่องของกล้องนะครับ years, Pixel set the standard 3 ปีที่ผ่านมานะครับ Google with incredible Pixel นะครับ capabilities. ได้สร้างมาตรฐานนะครับ ทั้ง HDR Plus Super Red Zoom แล้วก็ Top Shot And of course, และ Night Sight นะครับ ที่ถ่ายรูปกลางคืนได้ออกมาดีเยี่ยม raising that bar yet again. And it all starts with this little square. ด้วยกล้องของ Pixel 4 นะครับ มาในสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เล็กๆนะครับ Miniaturized camera rig right on the back of your phone. You can see the rear wide and telephoto cameras. จะมีในส่วนของเลนส์วายแล้วก็เลนส์เทเลนะครับ Light for your videos and Instagram stories. And a flash แล้วก็มีไมค์สำหรับในตัวของวิดีโอแล้วก็ Instagram Story as a flashlight. แล้วก็มีในส่วนของแฟลชไลท์ Case. แต่นั่นมันก็แค่ฮาร์ด Isn't what แต่ makes ว่า the camera so much better. แต่ฮาร์ดแวร์มันไม่ได้ทำให้กล้องเจ๋งนะครับ The special sauce that makes our Pixel camera unique is our computational photography. นั่นก็คือตัวซอฟต์แวร์นะครับที่ทำให้ตัวกล้องของ Pixel Boy from Google Research. ดีนะครับที่ทำให้คือความจริงแล้วก็อย่างที่บอกนะครับก็คือ Google Pixel เนี่ยไม่ได้ดีที่ตัวฮาร์ดแวร์แต่ดีที่ตัวซอฟต์แวร์นั่นเองคือตัวฮาร์ดแวร์ก็เจ๋งนะครับแต่ว่าที่เจ๋งกว่าคือซอฟต์แวร์ของ Google ที่ทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่ง Google ให้ความสำคัญไปที่ซอฟต์แวร์นะครับสำหรับตัวของ Google Pixel circuitry and more
with code. I like to call it a software-defined camera. It typically means one version of this is HDR+. The technology HDR+ นะครับก็คือ on every Pixel phone. 9 pictures. These pictures are deliberately underexposed, ซึ่งเขาจะเหมือนแบบถ่ายรวมภาพถึง9ภาพแล้วเอามาซ้อนกัน blowing out highlights. We align them using software. แล้วใช้วิธีการรวมภาพด้วยซอฟต์แวร์นะครับเพื่อให้ลด noise นะครับต่างๆนะครับ This lets us brighten the shadow. เพื่อให้ภาพสวยงามขึ้นสว่างขึ้นแบบอย่างที่เห็นเลยนะครับระหว่างภาพรอกับ HDR+ New detail in both the highlights and the shadows. รู้สึกว่าเราไม่ควรถ่ายด้วยภาพรอแล้วล่ะครับ สำหรับ Google Pixel นะ Noise goes down as the square root of the number of images you average together. So if you use 9 images, you get 1/3 as much noise. คือทุกๆรูปเนี่ย noise มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนั่นเองนะ Science, it's just simple physics. By the way, on the left is our raw output if you enable that in the app. ที่เราสามารถตั้งถ่ายภาพรอได้เหมือนเดิมนะโอเคไปพูดถึงเรื่อง lens นะครับ lens ก็สำคัญเหมือนกันนะ On the list, some subjects are farther away than you'd like, so it does help telephoto shots to have a telephoto lens. So Pixel 4 has a roughly เลือก4นะครับก็ให้ telephoto lens มีตัวของการซูม optical zoom 2 เท่านะครับแล้วก็มี super lens zoom res zoom เทคโน technology. โลยีนะครับ In other words, a hybrid of optical and digital zoom. ก็คือเป็นการรวมกันของ optical กับ digital zoom นั่นเอง Main and telephoto lenses, so you get sharp imagery throughout the zoom range. Here's an example. นี่คือตัวอย่างนะครับ This is a 1x photo. It's not. It's นี่คือรูปซูมนะครับ a zoom taken from way back here. ซึ่งอันนี้ก็คือรูปจากสถานที่ที่ถ่ายนะครับย้อนกลับไปเมื่อกี้อันนี้คือรูปซูมนะครับไม่ใช่ครับนี่ไม่คือรูปซูม Back. อันนี้ก็ซูมแล้วนะครับยังซูมอยู่นะครับถอยออกมาอีกนะครับและอันนี้ก็คือจุดที่ไม่ได้ซูมนั่นเองอันนี้ก็คือ1 เท่าเนาะเมื่อกี้น่าจะ2 เท่าแล้วนั่นก็คือ super lens zoom นั่นเอง Super res zoom is real multi-frame super resolution. super lens zoom นะครับเป็น multi frame นะครับ Before you take the shot, gives you a sharper photo than cropping afterwards. So don't crop like this. ไม่ควรครอปนะครับเพราะว่ามันซูมแบบเรียลไทม์เพราะฉะนั้นเราต้องซูมขณะถ่ายนะครับถ่ายก็คือเราต้องซูมเข้าไปเลยไม่ควรมาครอปเอาทีหลัง The shot you want by pinch zooming. ซึ่งมันจะต่างกันนะครับก็คือรูปซ้ายคือรูปที่ครอปนะครับจะเห็นว่ามันแตกนะครับไม่ละเอียดแต่รูปขวาคือรูปที่ใช้วิธีการซูมนะครับในแอปกล้องนั่นเอง Also, by the way, most popular SLR lenses do magnify scenes, not shrink them. So while wide angle can be fun, we think telephoto is more important. ซึ่ง Google คิดซึ่งหลายค่ายคิดว่าในตัวส่วนของเลนส์ไวด์มันสำคัญนะครับแต่ว่าทาง Google เนี่ยคิดว่าที่สำคัญกว่าก็คือเลนส์เทเลนั่นเองเทเลโฟโต้ New computational photography features when we launch HDR+. จะมีในส่วนของ Live HDR เข้ามานะครับ Everyone here is familiar with HDR+'s signature look and its ability to capture extreme brights and ซึ่งคือทุกคนอาจจะคุ้นเคยกับในส่วนของ HDR+ แล้วนะครับแต่ว่าทาง Google เนี่ยก็ได้ทำในตัวส่วนของ Live HDR+ ขึ้นมา with good HDR solutions can't compute them in real time. So the viewfinder often looks different from the final image. In this example, the window is blown out on the viewfinder, which might tempt you into fiddling with the exposure. This year, we're using machine learning to approximate HDR+. ทาง Google นะครับใช้ Machine Learning นะครับที่จะปรับแสงนะครับให้มันเหมือนกับของจริงนะครับ While you compose your shot. We call this feature Live HDR+. So the industry's นั่น most ก็คือ Live HDR+ นั่นเอง is now real time and WYSIWYG. What you see is what you ก็คือมันสามารถทำได้อย่าง real time แล้วนั่นเองทำได้แบบทันที
เห็นแบบก่อนกดด้วยซ้ have an intrinsically HDR camera, we should have HDR controls for it. So Pixel 4 has dual exposure controls. ำซึ่งเราสามารถปรับ exposure นะครับแยกกันได้นะครับ Here's an example. อันนี้คือตัวอย่าง HDR plus shot. อันนี้ก็คือ HDR plus Maybe you'd like นะครับ to try รูป it HDR plus wet. So you tap on the screen and กดที่รูปนะครับ the slider a bit. กดที่จุดที่สว่างนะครับ แล้วก็สไลด์ลงมานะครับ เพื่อปรับแสงได้ To capture exposure. Then you lower the shadows slider a lot. แล้วก็ปรับเงานะครับได้ Changes the tone mapping. And ซึ่ง voila, เปลี่ยนโทน mapping นะครับ artistic vision. ให้เปลี่ยนรูปแบบไปได้เลยนะครับ Other cell phone. ซึ่งไม่เคยทำได้ในโทรศัพท์รุ่นอื่นแน่นอนนะครับ Brightness and shadows while you compose your shot. นั่นหมายคือมันแยกสไลเดอร์กันนะครับ Way of thinking about controlling exposure in a camera. Second, อย่างที่สองนะครับ balancing in photography. ไว้บาลานซ์นะครับ Mathematicians call it an ill-posed problem. Is this ซึ่งไว้บาลานซ์นะครับ มัน the way this SLR มัน originally captured it? บางทีมันก็ฟ้าเกินไปนะครับ บางทีมันเป็นปัญหานะครับ Illuminated by a blue sky. We know that snow is white. With enough training, so can the camera. We've been using learning-based white balancing in night sight since Pixel 3. In Pixel 4, ก็คือเราเรียนรู้เกี่ยวกับตัวของเกี่ยวกับตัวของไว้บาลานซ์นะครับ ตั้งแต่ในไซต์ใน Pixel 3 we're using it in all photo modes. ซึ่งในตอนนี้นะครับก็คือจะใช้ในทุกๆโหมดเลยนะครับ You get truer colors, especially จะได้สีที่ตรงที่สุดนะครับ here's a tough case, an ice cave. It's ในอย่างเช่นในถ้ำน้ำแข็ง but not a blue person. And here's what it looks like with Pixel 4's white balancing. อันนี้นะครับก่อนหน้านี้ครับก็คือรูปที่ไว้บาลานซ์เพียนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือรูปที่ถ่ายจาก Pixel 4 นั่นเอง Third, อย่างที่สามครับ to improve portrait mode. ปรับปรุง Portrait Mode นะครับ Pixel or split pixel technology, we've always been good at ด้วยการที่จับ portrait ทีละพิกเซลนั่นเอง at macro shots. This year, we're computing depth, again using machine learning, from both dual pixels and dual cameras. ก็คือใช้กล้อง2 ตัวนะครับ ในการ From the camera. This จับ extends ตัว portrait mode ความลึกตื้นนะครับของภาพ objects and stand further back portraits. We also have a luscious new SLR-like bokeh. That's the shape of the blur. Look at the lights on either side of her head. ก็คือเป็นทำแสงให้เป็นดวงๆได้นั่นแหละครับ แล้วก็มีเรื่องของ Hard. ขนสุนัขนะครับ ให้มันเบลอได้เข้าไปในตัวขนให้มันละเอียดนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับ To improve night sight. นั่นก็คือการปรับปรุงไนท์ไซต์นะครับ ให้มันดีขึ้น To a use case that has always been sort of a holy grail for me. You could have taken this dusk shot. You can take nighttime picture from the same viewpoint. This ซึ่งเราสามารถ time picture ถ่ายตอนกลางคืนได้ด้วยภาพด้วยมุมเดียวกันด้วยนะครับ ถึงมืดแค่ไหนพิกเซลก็สามารถถ่ายออกมาได้นะครับ in the year since we launched it, night sight has been แต่ไม่ได้สว่างขนาดนั้น from fake to sorcery. Well, it's neither. Think back to the mathematics that I explained at the beginning. Up to 16, but ขอข้ามบางอย่างไปบ้างนะครับ use white pictures. Or, yes, we use it for white balancing, as I mentioned, and all synthetic dots. It's prone to exposure ด้วยพิกเซล4เนาะเราก็สามารถถ่ายรูปสวยๆได้ แป๊บหนึ่ง at red, green, or blue. And yes, where does we can capture the moon, which by the way required some fiddling with those dual exposure controls I told you about, and we can capture a moonlit landscape. This is not daytime, it's the middle of the night, and the landscape is illuminated only by the moon. See the stars? But what อันนี้ก็คือเป็นรูปตอนกลางคืนนั่นเองนะครับ แล้วก็ใช้ในไซต์นั่นเอง on Pixel 4 today is capture both at once in the same picture. The problem here is that the moon is blown out
and the Marin headlands at the bottom are just a silhouette. The dynamic range, the นะครับ difference ตัวของ in Dynamic Range นะครับ so ก็ much in a moonlit จะปรับ night แสงนะครับในระหว่างของ f-stops. That's 19 doublings เหมือนปรับแสงระหว่างดวงจันทร์กับพื้นนะครับ way beyond the range. Is this scene forever impossible with a cell phone? Pixel is committed to making its cameras better with software updates. So stay tuned to making its cameras better about software-defined camera. Pixel is committed to making its cameras better with software updates. ซึ่ง Pixel รุ่นเก่าๆก็มีสิทธิ์ได้ด้วยนะครับ To sum up, 4 new computational สรุปแล้ว4อย่างนะครับที่ประกาศก็คือ Live HDR นะครับพร้อมกับการควบคุม Exposure 2 อันนะครับก็คือแยกควบคุม Exposure ได้นะครับมี Learning Based White Balance นะครับก็คือในการปรับสี White Balance ให้มันถูกต้องนะครับแล้วก็ตรงกับตาเราที่สุด Wider Range Portrait Mode นะครับก็คือเราสามารถเหมือนแบบให้มันประมวลผลได้กว้างขึ้นนะครับทำอะไรได้กว้างขึ้นกับเกี่ยวกับ Portrait Mode แล้วก็มีเรื่องของ Night Sight นะครับ photography features. One thing, astrophotography is out there and be creative. โอเค Spent her career creating. Go, we gave her a pixel. อันนี้ก็มาสัมภาษณ์เรื่องของ But go ahead. I'm sorry. No, it's great. ช่างถ่ายรูปนะครับ For over a year now to shoot a Enjoyed myself. change maker. ข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ I mean, my children use. It's a brand new language. Been Sticking around. So thank you for อันนี้ก็คือโอเคก็ Work with Nest Mini. สรุปนะครับสิ่งที่เปิดตัวก็คือ Pixel 4 นะครับ Pixel Buds Pixel Book Go นะครับ Nest แล้วก็ Wi-Fi. Stadia Taking a big step towards Nest Mini Nest Wi-Fi And we couldn't get to all the product experiences today. So if you're here with us in New York, there'll be a lot more product details to see upstairs in person. โอเคนะครับแล้วก็จบแล้ว Please go to the Google Store online, see a lot more. Thanks so much for joining us today, and we'll see you again soon. โอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับกับ Live Stream นั่นเองยาวนานนะครับ Live Stream เราโอเคนะครับต่อไปนะครับเราก็จะเกี่ยวกับเราเปิดดูในส่วนของ Google Store เลยดีกว่าขออนุญาตแป๊บนึงนะครับสักครู่โอเคเราจะได้มาดูเรื่องของ Product อะไรเลยเต็มๆนะครับมาแล้วนะครับ Google Pixel Google Store นะครับขอปรับขนาดนิดนึงโอเคมาดูอย่างแรกนะครับ Pixel 4ก็ตอนนี้ก็พรีออเดอร์ได้แล้วเนาะในกดตรงนี้ได้เลยนะแต่ว่ามันอเมริกานะครับPixel 4 ก็อย่างที่บอกนะครับมาพร้อมกัน3สีนั่นก็คือ Just Black Query White แล้วก็ในตัวส่วนของอะไร Orange สักอย่างนั่นแหละเดี๋ยวขอหาข้อมูลแป๊บนึงโอเคนะครับก็มีให้เลือก3สีเนาะแล้วก็มีในส่วนของ motion sense แล้วก็Assistant นะครับแล้วก็มีในเรื่องของถ่ายภาพนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้สตูดิโอถ่ายภาพให้มันดูดีง่ายขึ้นไม่ต้องใช้แฟลชมีในส่วนของ Night Sight อันใหม่นะครับแล้วก็มีเราสามารถถ่าย Galaxy ทางช้างเผือกได้มีในส่วนของ Dual Aperture Control นะครับก็คือเราสามารถปรับแต่งนะครับตัวของ Aperture นะครับทั้ง2อันโดยแยกออกจากกันแบบชัดเจนนะครับเราสามารถ
เขาปรับปรุงในเรื่องของการถ่ายพอร์เทรตนะครับให้เบลอหลังให้มันคมชัดขึ้นนะครับให้มันแยกหลังและหน้าให้อย่างดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของซูมนะครับก็จะมีซูเปอร์เลสซูมนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับแต่แค่มีการปรับปรุงนะครับในส่วนของซูเปอร์เลสซูมในกล้องที่2นะครับกล้องเลนส์เทเลให้มีความละเอียดมากขึ้นให้มีความคมชัดมากยิ่งขึ้นแล้วก็เราสามารถถ่ายช็อตเด็ดๆนะครับด้วยการใช้ frequency face นะครับเวลาคนยิ้มนะครับก็อาจจะมันก็จะเหมือนเลือกรูปที่ไม่กระพริบตานะครับแล้วก็เลือกรูปช็อตที่ดีที่สุดนั่นแหละครับแล้วก็แน่นอนครับเหมือนเดิมนะครับก็ยังคงได้ Unlimit Google Photo เหมือนเดิมก็ใครที่ใช้ Pixel 4 ก็ยังคงได้เหมือนเดิมนะครับยังไม่หายแค่ไม่ได้ประกาศในงานก็ได้ที่เก็บข้อมูลแบบ Original Unlimit นะครับบนHigh Quality แป๊บนึงนะสักครู่ High Quality มันอันนี้แล้วนี่High Quality มันคือใช่ High Quality ก็คือไม่ฟรีแล้วอะไม่เหมือน Pixel 1แล้วอะเอาเป็นว่า High Quality ก็คือต้องอัพแบบโดนลดขนาดนะครับมีในเรื่องของการไปร่วมมือกับตัวของนักช่างภาพนะครับ Google Assistant นะครับซึ่งทำอะไรได้มากกว่าเดิมนะครับซึ่ง Google Assistant เนี่ยจะ built in มาในโทรศัพท์เลยนะครับแล้วก็ยังทำงานแบบออฟไลน์ได้ด้วยนะในบางอย่างนะครับซึ่งจะสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะอย่างที่เห็นในเดโมแล้วก็ยังสามารถทำงานได้หลายๆอย่างพร้อมกันซึ่งเราสามารถควบคุมโทรศัพท์ของเราได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะครับด้วยการใช้ในตัวส่วนของ Radar Sensor นั่นเองโดยที่ไม่ต้องใช้สัมผัสเลยนะครับก็เช่นการเปลี่ยนเพลงนะครับด้วยการปัดการปิดในเรื่องของ gesture ในการใช้นาฬิกาปลุกนั่นเอง Face Unlock นะครับทำได้ง่ายมากขึ้นด้วย Motion Sense ด้วยนะครับก็คือจะสามารถตรวจจับว่ามือเราเนี่ยมาหยิบแล้วนะมันก็จะสามารถเตรียมกล้องพร้อมให้เรายกหน้าขึ้นมาให้เรายกโทรศัพท์ขึ้นมาสแกนได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นและยังสามารถออกนะครับถ้าเราเดินออกจากห่างจากโทรศัพท์ก็จะดับไปเองด้วยเช่นกันนะครับซึ่งเหมือนเดิมนะครับก็คือจะมีในตัวส่วนของชิป Titan M นะครับให้มันดูแลข้อมูลได้ดีมากขึ้นนะก็คือเก็บข้อมูลนะครับรักษาความปลอดภัยของเครื่องเรานะครับรับประกัน3 ปีในการอัปเดตเช่นเคยนะครับก็ได้อัปเดต OS ใหม่นะครับแล้วก็ Security Update ตลอดเวลานะครับตลอด3 ปีนี้เลยแล้วก็มีในเรื่องของ App Protection นะครับก็คือมี Google Play Protect นะครับในการสแกนแอปให้มันปลอดภัยมีการแจ้งเตือนมีการโทรหา911อัตโนมัตินะครับเมื่อตัวโทรศัพท์นะครับจับได้ว่ามีเหตุการณ์รถชนหรือว่าเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างผิดปกตินะครับสามารถใช้ได้ด้วย Live View นะครับใน Google Map นั่นก็คือ AR นะครับให้เราสามารถเดินทางได้อย่างง่ายขึ้นแล้วก็มีในส่วนของตัวอัดเสียงใหม่นะครับให้สามารถแปลงเสียงได้อัดแบบเรียลไทม์เลยทีเดียวนะครับแปลงเสียงเป็นตัวอักษรได้แบบเรียลไทม์แล้ว Google แล้วก็ตัวของ Pixel 4 นะครับยังมาพร้อมตัวของ Google One นะครับ100 กิกนะครับสามารถแชร์ได้5 ถึง 6 คนนะครับฟรีไปเลย3 เดือนนะครับโอเคนะครับสีที่ให้เลือกนะครับก็มีสี Hoso Orange นะครับนี่ก็เป็นรูปด้านข้างเนาะมีแค่รูปด้านหลังกับรูปด้านข้างแล้วก็เป็นในส่วนของสีดำนะครับ Just Black แล้วก็เป็นในส่วนของ Cleary White นะครับก็เป็นสีขาวแต่กรอบสีดำนะก็คือกรอบดำหมดแหละโอเคหมดละ Pixel Stand ก็เป็นของปีที่แล้วเนาะไม่ได้อะไรขนาดนั้น
ต่อไปนะครับเราไปดูต่อไปเลยดีกว่าที่วันนี้เปิดมาก็เป็น Google Nest Mini นะครับหรือว่า Home Mini นั่นเองนะครับก็ Google Nest Mini เนี่ยก็จะฉลาดมากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของ Google Assistant ดีไซน์สำหรับบ้านนะครับให้มีเสียงดังขึ้นถึง 40% คือเสียงเบสดังให้มันดีกว่าเดิมถึง 40% เลยนะครับแล้วก็ทำจากพลาสติกรีไซเคิล 100% ด้วยนะครับให้ดูแลโลกแล้วก็ยังปรับปรุงนะครับด้านของการวิเคราะห์เสียงนะครับให้สามารถเล่นเพลงฟังข่าวหรือฟังพอดแคสต์สปอร์ตได้นะครับผ่านแอปพวกนี้เลยนะครับทั้ง Pandora Spotify YouTube Music Deezer นะครับและอีกมากมายนะครับหรือจะผ่าน Google Chromecast ก็ยังได้นะครับแค่เพียงคุณพูด Hey Google นะครับไม่มีเครื่องไหนติดเนาะ Hey Google นะครับเราก็จะเล่นคำสั่งได้เลยนะครับโอเคก็คือมันก็จะเหมือนแบบเราสั่งงานด้วยเสียงด้วยคำว่า Hey Google ซึ่ง Google Home เนี่ยก็สามารถช่วยให้เราประหยัดเวลาได้มากยิ่งขึ้นนะครับอย่างเช่นเราสามารถตั้งค่าเวลานะครับตั้งเวลาเซตไทม์เมอร์เซตอะลามได้นะครับหรือว่าจะถามก็ได้นะครับว่าอีเวนต์เรามีอีเวนต์อะไรบ้างนะครับก็คือเป็นถามเกี่ยวกับชีวิตประจำวันได้หมดเลยนะครับโดยเราสามารถเชื่อมกับตัวของอุปกรณ์สมาร์ทโฮมต่างๆได้ด้วยนะครับซึ่งมันดีไซน์ใหม่นะครับให้สามารถควบคุมนะครับในส่วนของเสียงได้ง่ายขึ้นติดผนังได้นะครับแล้วก็ใช้วัสดุที่รีไซเคิล 100% ย้ำอีกแล้วนะครับแล้วยังสามารถควบคุมในส่วนน่าจะอ่านนิทานให้เด็กฟังได้เนาะก็มีทั้งหมด4สีนะครับมีสีช็อกนะครับสีสกายซึ่งเป็นสีใหม่เนาะสีโครัลนะครับแล้วก็สีชาโคลนะครับก็มีเป็นสีนี้เราสามารถไปพรีออเดอร์ได้เลยนะครับต่อไปในส่วนของ Nest Wi-Fi Nest Wi-Fi เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆ Google Wi-Fi แหละครับก็จะเป็นตัวกระจายสัญญาณนะครับให้กระจายสัญญาณได้ครอบคลุมได้ทั้งบ้านเนาะใช้เราเตอร์ตัวเดียวนะครับแล้วก็ใช้ตัวของ Wi-Fi Point นะในการกระจายสัญญาณที่เหลือสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้นะครับต่างๆได้ทั้งคอมพิวเตอร์อะไรแบบนี้มีการปรับแต่งนะครับให้ใช้แบนด์วิดท์ที่เร็วที่สุดนะครับแล้วก็กันการรบกวนของคลื่นแทรกต่างๆมีการได้รับการซอฟต์แวร์อัปเดตนะครับตลอดเวลานะครับแล้วก็สามารถทำให้ Wi-Fi เนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับแน่นอนครับมีความปลอดภัยนะครับเนื่องจากมี Automatic Update นะครับแล้วก็มี Security Chip นะครับใน Nest Wi-Fi Router นะครับซึ่งแน่นอนครับว่ามันมี2ตัวนะครับก็คือตัวของ Router นะครับซึ่งเป็นโมเด็มนะครับให้เราไปเชื่อมกับตัวอินเทอร์เน็ตนะครับในการกระจายสัญญาณไปยังอุปกรณ์นะครับแล้วก็ในตัวของ Point ด้วยนะครับซึ่งตัวของ Point เนี่ยนะครับก็เป็นตัวกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับไปยังอุปกรณ์ของคุณและก็ยังสามารถใช้ Google Assistant นะครับฟังเพลงแล้วก็อะไรอีกมากมายได้นะครับผ่านในตัวของ Net Wi-Fi Point ก็ประมาณนี้นะครับก็ในตัวส่วนของเราเตอร์ตัวเดียวเนี่ย$169ถ้า1เราเตอร์แล้วก็1 point นะครับ$269นะครับ1เราเตอร์แล้วก็2 point นะครับ$349นั่นเองนะครับเราสามารถให้มันคำนวณได้เลยนะครับสมมุติบ้านผมกว้างประมาณ 3,400 ถึง 5,000 มีประมาณ3ชั้นขึ้นไปเป็นตัว L มันก็จะประมวลผลออกมานะครับว่าเราควรใช้แพ็คไหนนะครับสำหรับคนที่อยากติดแพ็คใหม่เลยเนาะในตัวส่วนของตัว Wi-Fi เนี่ยสามารถจัดการได้ด้วยแอป Google Home เลยนะครับมีทั้งตัวของการ Control Network นะครับมีเรื่องของทางเรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับเชื่อมต่ออยู่กี่ตัวนะครับมีอินเทอร์เน็ตอยู่หรือเปล่านะครับมีการสามารถคุม
ในเรื่องของเวลานะครับคุมอุปกรณ์ของลูกๆได้อะไรแบบนี้นะสามารถตั้งค่าได้ด้วยนะครับว่าจะให้เหมือนแบบเช็คด้วยนะครับว่าเครื่องเนี่ยแต่ละเครื่องรับสปีดไปประมาณเท่าไหร่นะครับใช้ไปทั้งหมดเท่าไหร่สามารถใช้นะครับเป็นแชร์ในตัวของรหัสนะครับให้กับเพื่อนได้นะเป็นในส่วนของ guest network นะครับก็คือเป็นเหมือนแบบ Wi-Fi อีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อให้เราสามารถแชร์ตัวรหัสเนี่ยไปให้เพื่อนโดยที่ไม่ต้องเกี่ยวข้องกับตัวรหัสหลักนั่นเองแล้วก็ตัวของ Run Speed Test นะครับก็จะมีตัว Test Speed ในตัวของแอป Google Home เลยแน่นอนครับ Wi-Fi Point นะครับก็จะมีในส่วนของ Google Assistant นะครับรองรับการมีลำโพงนั่นเองเหมือนเป็น Nest Hub Nest Mini อีกตัวหนึ่งเลยนะครับโดยมีทั้งหมด3สีนะครับสี Mist นะครับสี Sand นะครับแล้วก็สี Snow นะครับโดยราคาจะอยู่ที่$149นั่นเองต่อไปPixel Go นะครับเป็นอันสุดท้ายละที่มีการเปิดตัวในงานเนาะในตัวส่วนของ Pixel Go เนี่ยก็จะเป็นในตัวส่วนของ Chromebook นะครับมีน้ำหนักเบานะครับสามารถใช้งานได้สูงสุดถึง12ชั่วโมงนะครับก็คือนะครับหนาเพียงแค่13มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็มีน้ำหนักที่เบาสามารถพกไปไหนมาไหนง่ายนะครับจับถือง่ายสบายนะครับไม่กลัวหลุดมือแน่นอนนะครับแล้วก็สามารถชาร์จได้อย่างรวดเร็วภายใน2ชั่วโมงนะครับไม่ใช่ใช้งาน2ชั่วโมงแบตเตอรี่ได้ด้วยการชาร์จเพียง20นาทีนะครับมาพร้อมกับชิป Intel Gen 8นะครับอย่างที่บอกครับมี M3 i5 แล้วก็ i7 นั่นเองแล้วก็สามารถบูตเครื่องได้ภายในเวลาไม่กี่วินาทีนะครับเนื่องจากเป็น Chrome OS นะครับก็จะได้ฟีเจอร์ทุกอย่างของ Chrome OS เช่นกันหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด 13.3 นิ้วนะครับมีความละเอียดถึง 4K เลยทีเดียวแล้วก็มีกล้อง 1080 เว็บแคมอยู่ข้างบนนะครับเป็น Dual Cam แล้วก็มีในส่วนของสปีกเกอร์นะครับมีคีย์บอร์ดนะครับที่ดีไซน์ออกมาให้ใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ยังมีส่วนของ Google Assistant นะครับปุ่ม Google Assistant ให้เราสามารถกดเพื่อเรียก Google Assistant ได้ทันทีนะครับหรือสั่งงานด้วย Hey Google ด้วยสามารถใช้งานแอปที่คุณต้องการได้นะครับเช่นแอป Android มีการ Built-in Antivirus โดยตรงนะครับแล้วก็มีชิป Titan 4นะครับแล้วก็ยังมีการอัปเดตแบบออโตเมติกด้วยนะครับซึ่งเนี่ยครับสีที่มี2สีครับ Just Black แล้วก็สี Not Pink นะครับจาก Pixel 3 ปีที่แล้วนั่นเองนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการพูดถึงเรื่องของ Google ไม่มาโอเคในการพูดถึงสิ่งต่างๆนะครับเกี่ยวกับงาน Google วันนี้นะครับแล้วก็งาน Google นะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับงาน Google วันนี้ก็ใครที่สนใจนะครับลองไปหาพวกร้านฮิ้วได้นะครับหรือว่าจะสั่งพรีออเดอร์นะครับจากต่างประเทศเข้ามาเลยก็ได้นะครับก็คงจบแล้วนะครับสำหรับงาน Google Made by Google 2019นะครับต่อไปนะครับก็คงจะเป็นในเรื่องของเป็นในเรื่องของงานเกี่ยวต่างๆเกี่ยวกับ BNK48 แล้วละกันนะก็ต้องขอบคุณรูปจากทาง BNK48 Office ด้วยนะครับก็คือเป็นแฟนมิตรเชอปรางนะครับเป็นงานแรกเลยนะครับของเชอปรางนะครับเป็นงานเดี่ยวด้วยนะครับในวันที่17
พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็จะมีราคาที่สูงที่สุดก็คือ 4,000 บาทนะครับแพงค่อนข้างที่จะแพงนะครับสำหรับคนที่แบบยังไม่มีรายได้เป็นของตัวเองนะครับ ก็ค่าบัตรนะครับสูงสุด 4,000 นะครับต่ำสุด 800 นะครับ ก็เป็นงานแฟนมิตเดี่ยวของเชิญเนาะก็อาจจะมีศิลปินรับเชิญนะครับ แล้วก็อาจจะมีเมมเบอร์นะครับที่เป็นแขกรับเชิญพิเศษเข้ามาร่วมงานด้วยนะงานตามนี้เลยครับจองบัตรที่อีเวนต์ป๊อปนะครับอีเวนต์ป๊อปเจ้าเดิมเลยนะครับในวันศุกร์นี้นะครับศุกร์ที่ 18 ตุลาคมนะครับโดยเปิดรับคิวนะครับเวลา 2 ทุ่มนะครับแล้วก็เริ่มจองได้ตอน 3 ทุ่มนะครับโอเคต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องก็หมดแล้วนะสำหรับข่าว BNK รอบนี้นะครับก็อันนี้ก็คือเอาแค่ของ Official นะว่า Official มีอะไรประกาศบ้างนะครับก็วันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับงานกิจกรรมไลฟ์จาก Made by Google นะครับที่นิวยอร์กนะครับแล้วก็มีข่าวเรื่องของแฟนมิตของเชอปางนั่นเองนะครับก็แต่วันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับบ๊ายบาย